ชิบหายแล้วทุกคนตอนนี้โมโกรธโบหนักมากคือคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยเลย ไปไหนก็ไป ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยมึงไม่คุยกับโบเลยสักคำอ่ะ ดีกันอุ้ยดีกันลงไป เป็นเรื่องแล้วไงดูทรงแล้วโมน่าจะโกรธจริงค่ะรอบนี้หัวเราะไม่ออกแล้วค่ะตอนนี้เพื่อนโกรธจริงดูดิโมมันไม่หันหลังกลับมามองเลยอะแล้วสภาพโบตอนนี้ก็คือขี้โคลนล้วนๆเลยค่ะทุกคนช่วยโบง้อโมหน่อยตอนนี้โมโกรธโบหนักเฮ้ยคือแกล้งนิดเดียวเองไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลย